น้องนิลาหลานนาคอมโตแล้วสวยมากถือป้ายงานโรงเรียนค่ะน้องนิลาลูกสาวของแม่ไอซ์พ่อแบงค์หลานสุดที่รักของนาคอมชวนชื่นยิ่งโตยิ่งน่ารักว่าที่นางเอกของวงการบันเทิงเป็นอีกหนึ่งทายาทของคนบันเทิงที่ความเป็นศิลปินอยู่ในสายเลือดมาพร้อมกับความหน้าตาดีน่ารักยกให้กับสาวน้อยคนนี้ค่ะน้องนิลาลินวราลูกสาวสุดที่รักของไอซ์ณพัชรินทร์กับแบงค์อธิกิจหรือแบงค์แบล็กวานิลาและสาวน้อยยังคงเป็นหลานสาวของคุณตาคอมชวนชื่นหรือนาคอมตลกในตำนานขวัญใจคนไทยล่าสุดแม่ไอซ์ก็ได้ลงภาพของน้องนิลาลูกสาวคนเก่งกับกิจกรรมงานกีฬาสีของโรงเรียนที่สาวน้อยรับหน้าที่ในการถือป้ายทีมสีเขียวหลายคนเห็นแล้วต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าน้องนิลานั้นยิ่งโตยิ่งสวยน่ารักมากๆค่ะพร้อมกับยกตำแหน่งว่าที่นางเอกหน้าใหม่ของวงการบันเทิงให้ไปเลยทางนี้น้องนิลาปัจจุบันอายุ9ขวบผลงานที่ผ่านมาเคยเป็นนางเอกมิวสิกเพลงถ้าฉันเป็นเธอของทอมดอนดีในอนาคตต้องได้เห็นสาวน้อยเฉิดฉายในวงการละครอย่างแน่นอนค่ะเรียกว่าเป็นสาวน้อยที่เริ่มเข้าสู่วงการตั้งแต่ยังเด็กสำหรับน้องนิลาหลานสาวของตลกดังผู้ล่วงลับอย่างนาคอมหรือลูกสาวของไอซ์ณพัชรินทร์และแบงค์อธิกิจล่าสุดน้องนิลาในวัย7ขวบกำลังมีผลงานชิ้นแรกกับการเป็นนางเอก MV ในเพลงที่ชื่อว่าถ้าฉันเป็นเธอของทอมดันดีโดยใน Instagram ได้โพสต์ภาพเบื้องหลังพร้อมกับเขียนข้อความว่าพี่ๆจ๋าฝากพี่ๆไปปั่นผลงานชิ้นแรกของหนูหน่อยค่ะขอบคุณพี่ที่ซัพพอร์ตที่ทำให้หนูได้มีพื้นที่การแสดงความสามารถที่แอบแฝงพ่อแม่ไว้ถึงหน้าหนูจะไม่ยิ้มแต่จิตใจหนูนิ่มยิ่งกว่าปุ๋ยนุ่นค่ะ